สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Catinist แล้วก็วันนี้เรามาคอลแลบกับช่องหัวมาชาแนลค่ะค่ะวันนี้เราจะมารีวิวงาน UX Thailand Conference 2024 กันค่ะที่เพิ่งจัดไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็วันนี้จินได้ชวนแจนมาพูดคุยถึงหัวข้อที่เรารู้สึกสนใจเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ยก็ทำงานอยู่ในสาย UX UI กันทั้งคู่ก็เลยเหมือนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่น่าสนใจที่ได้ไปเปิดโลกไปเบิกเนตรกันมาค่ะเบิกเนตรใช่ถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยวอยากให้แจนช่วยแนะนำตัวเองคร่าวๆว่าทำงานสาย UX UI เนี่ยมากี่ปีแล้วทำอะไรมาบ้างแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจมาทำสายนี้หรือจะเล่าก็ได้ว่าเมื่อก่อนเคยทำอะไรมาได้ค่ะก็แจนนะคะทำงานสาย UX UI เนี่ยประมาณ3ปีกว่าๆและก็โลดแล่นอยู่ในวงการสักพักหนึ่งได้ทำหลายอินดัสทรีเหมือนกันก็คือไม่ว่าจะเป็น Healthcare หรือว่าจะเป็น Financial หรือว่าจะเป็น E-commerce แล้วก็ Telco ก็คือทำมาหมดแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ย้ายงานมาจากการเป็นแอร์ซึ่งเป็นแอร์มาประมาณ5ปีก็ เบื่อก็เลยมาเปลี่ยนสายงานค่ะเพิ่งรู้เลยเนี่ยค่ะว่าเป็นอดีตแอร์มาก่อนไม่เคยไม่คิดจะบอกใครไม่คิดจะบอกใครวันนี้ได้รู้แล้วนะคะอายจังค่ะก็ชื่อจินนะคะก็ทำงานอยู่ใน UX UI เนี่ยนับก็น่าจะประมาณ6 ปีแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะก็ได้อยู่ในสายกราฟิกดีไซน์มาประมาณแบบเกือบ4 ปีใช่ค่ะก็เลยแบบว่าตอนแรกอะเริ่มจากกราฟิกแล้วก็เหมือนทำค่อนข้างหลายอย่างค่ะเราก็อยู่ในอินดัสทรีของ Exhibition พวก Organizer ที่เขาแบบจัดโคกับเหมือนร่วมมือกับทางฝั่งยุโรปเนี้ยค่ะก็เลยมีได้ไปทำงานทั้งแบบที่เวียดนามที่อินโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากราฟิกนั้นช่างแสนสาหัสอย่างที่รู้กันนะคะก็คือเป็นแรงงานชั้นดีนั่นเองก็คือทำทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบทำอาร์ตทำเว็บไซต์ใช้ WordPress ก็ทำให้กับทุกโปรเจกต์ก็มีอยู่10 โปรเจกต์เนี้ยค่ะก็คือทำแต่ว่าแล้วก็มีแบบเป็นตากล้องถ่ายวิดีโอถ่ายสัมภาษณ์ถ่ายภาพเวลามีงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดคลิปตัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันค่อนข้างบียอนกราฟิกไปเยอะเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำจริงๆเราก็เลยเริ่ม move on ค่ะก็คือมาอีกที่นึงก็ได้มีโอกาสได้เป็น UI เริ่มจากเป็น UI เนาะแล้วก็มีทำแอปให้แบบบริษัทประกันให้แบบบริษัทโทรคมนาคมแห่งหนึ่งค่ะมีแบบประมาณนั้นแล้วก็ทำแอปให้เขาทำเว็บให้เขาค่ะสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่แต่อยู่เป็นคนละโปรเจกต์นะคะใช่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ได้ทำในยังคงวนเวียนอยู่ในวงการแบบโปรดักต์ของ Insurance เหมือนเดิมค่ะพวก FinTech อะไรพวกนี้ย้ายมาเพราะว่าเงินเดือนสูงขึ้นถูกเงินเดือนสูงขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าเราได้เอาใจเข้าไปใส่ในโปรดักต์จริงๆเพราะว่าเหมือนเราต้องคิดตั้งแต่แบบว่าลูกค้าเข้ามาแล้วต้องไปทางไหนต้องทำยังไงเขาจะรู้สึกอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความสนุกในสายงานเราค่ะพูดมานี่คือแบบถูก100%ถูกทุกข้อค่ะเห็นด้วย100%ได้ค่ะก็คือในเซสชันของวันแรกนะคะคือ UX Thailand Conference เหมือนปีนี้คุณแจนบอกว่าจัดเป็นปีที่2แล้วใช่ซึ่งปีแรกเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปเนาะใช่เราไม่รู้แล้วก็เหมือนพวกเรารู้แล้วก็ดีที่ทางทีมส่งพวกเราไปก็ได้ไปเรียนรู้อะไรเปิดโลกเนาะใช่ไปเปิดโลกจริงๆก็เป็นงานที่ดีมากๆเขาจัดทั้งหมด4 วันค่ะแต่ว่าเหมือนพวกเราอ่ะซื้อตั๋วไปแค่3 วันก็คือ16 17แล้วก็23 มีนาคมค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองพูดถึงหัวข้อแรกกันเลยหัวข้อแรกค่ะจะเป็นหัวข้อการใช้ AI เพื่อมาช่วยงานดีไซน์ค่ะจากคุณสัพพวิทย์ KBTG ค่ะที่เขาได้เล่าถึงว่ามีพูดถึง ChatGPT Bard Claude ซึ่งเหล่านี้เป็น AI ที่ได้รับการเทรน Data จากทั้งผู้สร้างแล้วก็พวกเราที่เป็นผู้ใช้งานที่ป้อนพร้อมเข้าไปค่ะเขาก็จะเรียนรู้แล้วก็เทรนนิ่งจากในนั้นซึ่งมีคำถามที่น่าสนใจในเซสชันว่าเนี่ยว่าเราอะข้อมูลที่เราได้จาก AI มันน่าเชื่อถือมากขนาดไหนคะก็ทางคุณนนท์นะคะที่เป็นผู้บรรยายเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเราควรจะมีการ cross check ก่อนจากข้อมูลจากหลายๆที่เนาะก่อนที่จะนำไปใช้เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงของทาง business แล้วก็ทาง research นะคะในการใช้งานของ AI นะคะทุกคนก็จะมีการป้อนคำสั่งหรือเราจะเรียกว่า prompt นะคะโดยมีทั้งเป็น text to text หรือ text to image แล้วก็ text to video หรือจะเป็น speech to text ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเราในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เนาะที่ทำงานแล้วก็มี AI ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนสิ่งประดิษฐ์อีกสิ่งหนึ่งที่แบบเขาจะเข้ามาแย่งงานเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้งานมันก่อนเนาะไอ้ Gen AI เนี่ยมัน
วิธีการใช้งานมันเป็นยังไงเนาะทางคุณนนท์หรือผู้บรรยายนะคะเขาแนะนำว่ายังไงในอนาคตเราเนี่ย AI มันจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของเราเพราะงั้นเราจะต้องเรียนรู้ก่อนว่ามันมีวิธีการทำงานเบื้องต้นยังไงเนาะเพราะว่าหลายๆแอปอะค่ะได้เริ่มมีการประยุกต์เอา AI เข้าไปใส่ในตัวแอปใน Product เขาเนาะเพื่อจะทำให้คนยอมจ่ายเงินหรือว่า Subscribe แล้วก็จะเพิ่ม value ให้กับมันมากขึ้นค่ะดังนั้นเราก็สรุปง่ายๆเลยเราควรจะเรียนรู้การใช้งานของมันก่อนค่ะแล้วก็อย่างในแวดวง UX ค่ะ เราจะใช้งานจาก AI ได้ยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นมีพูดถึง subscription ก็ถ้าอย่างส่วนของ Visual Designer อะค่ะทางKBTG ที่ทางคุณนนท์อยู่อะค่ะเขาได้เริ่มมีการใช้ตัว Generative AI ที่เรียกว่า Midjourney นะคะมาช่วยในส่วนของการเจนรูปภาพออกมาใช่ซึ่งตรงส่วนเนี้ยค่ะมันก็จะประหยัดในส่วนของคอสของ Production แล้วก็ลายเส้นอื่นๆใช่ค่ะก็จะเห็นว่าสามารถเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้ข่าวอีกอย่างหนึ่งค่ะว่า Figma เนี่ยได้ซื้อไดอะแกรมมาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูอัปเดตกลางปีกันนะคะทางผู้บรรยายก็บอกว่ากลางปีเราน่าจะพอรู้แล้วว่าไดอะแกรมเนี่ยจะให้ประโยชน์กับผู้ที่ใช้ Figma อย่างเราได้ยังไงกันบ้างค่ะแต่ที่น่าสนใจที่ทางคุณนนท์เขาแนะนำมาเนาะซึ่งมันเป็นโค้ดมาจากคุณชูโก้ค่ะว่า AI Draft Human Craft อันเนี้ยมันเป็นโค้ดที่น่าสนใจมากๆเลยว่าเราควรจะให้AI เป็นคนดราฟงานหรือให้ผลิตงานออกมาเกรด B ซึ่งเราที่เป็นมนุษย์จะเป็นคนคราฟมันให้มันเป็นงานเกรด A ขึ้นอันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะสุดเท่สุดคูลมากๆค่ะ เพราะว่าอนาคตต่อจากนี้ค่ะ AI คงจะเข้ามามีบทบาทเพิ่มขึ้นมากๆเหมือนที่พวกแอปพลิเคชันเริ่มมีบทบาทในชีวิตเราเนาะก็ทีนี้ดังนั้นคนก็อาจจะหวยหาแล้วก็อยากให้ value กับผลงานที่คนเนี่ยค่ะมนุษย์เราเป็นผู้สร้างมากขึ้นนะคะได้ค่ะหมดไปแล้วค่ะสำหรับเซสชั่นแรกค่ะทีนี้เรามาลองฟังเรื่องเล่าจากเจ้าของแพลตฟอร์มชื่อ ADP List ค่ะก็คือคุณเฟลิกซ์ลีหรือผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ CEO เนี่ยเขามีวิธีการอะไรที่ทำให้แพลตฟอร์มเนี้ยมีผู้ใช้งานเยอะขนาดนี้ในปัจจุบันค่ะก็อาจจะเล่าเกริ่นก่อนเนาะว่า APD List เนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆเกิดขึ้นมาเนาะคือเขาเริ่มโดยการที่เขาลงมือโดยการที่เขา MVP แรกของเขาเนี่ยเขาสร้างแพลตฟอร์ม ADP List เนี่ยบน Google Sheets เนาะโดยที่เขาตั้งชื่อว่า Amazing Design People List นั่นก็เป็นที่มาของชื่อ ADP List เนาะซึ่งเขาเล็งเห็นว่าอันตรงนี้มันคือปัญหาเนาะเขาพยายามจะช่วยคนที่ตกงานเนี่ยมีโอกาสได้งานมากขึ้นจากนั้นก็ค่อยพัฒนากลายเป็นแพลตฟอร์มที่เราเห็นในยุคปัจจุบันซึ่งตอนนี้มีผู้ใช้ถึง140ประเทศเลยใช่ซึ่งจำนวนในการจองประมาณ 35,000 ถึง 40,000 เซสชั่นเลยต่อเดือนเลยซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะค่ะแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าคุณเฟลิกซ์ค่ะให้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาของผู้ใช้งานจริงๆว่ามันมีคนหางานนะยิ่งในช่วงน่าจะเป็นช่วงโควิด -19 เนาะที่คนแบบมีการยกย้ายงานกันเยอะเนี่ยค่ะก็คือเหมือนจากปกติแล้วกระบวนการนี้ค่ะจะใช้เวลานานถึง2สัปดาห์แต่ว่าก็จะลดเหลือเพียง1นาทีเท่านั้นค่ะซึ่งมันเป็นตัววัดผลว่าวิธีนี้มันมีประสิทธิภาพขึ้นจริงๆค่ะใช่ค่ะแล้วก็เขาในเซสชันนะคะเขายังได้แนะนำเฟรมเวิร์กตัวหนึ่งที่เขาได้ใช้ในทีมของเขาเนาะเพื่อทำให้เราเข้าใจในปัญหาของยูเซอร์จริงๆแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหานั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพทีนี้ยังไม่พอเขายังแบ่งปันทิปเล็กๆน้อยๆเหมือนเป็นการตั้งคำถามเวลาเราจะสร้าง Product หนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยกตัวอย่างกันว่าเช่นเราต้องการที่จะแก้ปัญหาอะไรให้กับยูเซอร์แล้วปัญหาอันนั้นมันเป็นปัญหาจากแก่นแท้จริงหรือเปล่าค่ะทีนี้เซสชันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซสชันที่น่าสนใจนะคะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจด้าน UX UI process ค่ะเคยเกิดคำถามไหมคะว่าเราสองคนก็ทำงานกันมาหลายที่นะคะเราจะรับมือยังไงกับองค์กรที่เขาไม่เข้าใจดีไซเนอร์ดีคะหรือว่าแบบทีมที่เราร่วมงานกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขามองไม่เห็นว่าดีไซเนอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันมี value กับ business นะแล้วก็วันนี้เรามีคำตอบจากคุณแนนจากไดมค่ะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งทางคุณแนนเนี่ยเขาได้แบ่งเขาเล่าให้ฟังเนาะเขาได้แบ่งในการเลเวลของ Design Maturity ออกเป็น5ระดับด้วยกันนะคะโดยที่เขาจะเริ่มดูว่าองค์กร
เหมือนมีให้เราเอาไปเปรียบเทียบดูว่าตอนเนี้ยองค์กรเราอยู่ในระดับไหนซึ่งในระดับหนึ่งอะค่ะคุณแนนเรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์เนาะในระดับเนี้ยค่ะทางองค์กรก็จะเข้าใจว่าดีไซเนอร์มีไว้เพื่อเป็นความออกแบบเพื่อความสวยงาม ซึ่งใครที่อยู่ในระดับองค์กรนี้เราก็จะยังไม่เห็น value ของตัวเองเท่าไหร่เนาะแล้วเพราะฉะนั้นทางองค์กรก็จะให้งบที่ต่ำแล้วก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจค่ะซึ่งอันนี้ก็คือ จะเป็นเรื่องแซดหน่อย ค่ะต่อไประดับที่ 2 ก็คือคอนเนคเตอร์ค่ะก็จะทางทีมดีไซน์นะคะก็จะเริ่มมีการทำเวิร์กช็อปกับโรอื่นๆหรือทีมอื่นๆมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางทีมบิสเนสหรือทีมเดฟอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ทีมอันดับที่ 3 ค่ะคืออาร์คิเทคก็จะเป็นในระดับที่เรียกได้ว่าหลายองค์กรในประเทศไทยจะอยู่ประมาณระดับนี้กันค่ะก็คือเริ่มมีความรับผิดชอบแล้วก็เริ่มฟอร์มทีมใหญ่ขึ้นมามีการทำเริ่มมีระบบขึ้นแล้วก็มีการทำdaily meeting ตลอดค่ะระดับที่ 4 ค่ะก็คือ scientist ค่ะก็คือเป็นเริ่มส่งผลกระทบกับองค์กรก็คือทางทีมนะคะสามารถตั้ง assumption แล้วก็เอาไปเทสกับuser ได้จริงๆแล้วก็อันดับที่ 5 อันดับสุดท้ายค่ะ visionaries ค่ะก็คือทางทีมดีไซน์เนี่ยส่งผลส่ง Impact ค่อนข้างมี Impact ให้กับทีมแล้วก็เหมือนเป็นคอหลักขององค์กรเลยก็ว่าได้แล้วก็จะเป็นทีมที่เป็นตัวที่ drive ธุรกิจให้กับบริษัทนั้นค่ะโอ้แล้วอย่างนี้เราจะผลักดันองค์กรของเราให้ไปถึงข้อที่ 4 กับ 5 ได้ยังไงล่ะคะก็ทางคุณแนนนะคะเขาแนะนำมาว่าพอเรารู้ว่าเราอยู่ในเลเวลไหนอะค่ะก็ลองดูว่าเลเวลถัดไปนั้นนะเราจะต้องทำอะไรเช่นสมมติเราอยู่เลเวล4เลเวล4คือเราสามารถตั้งสมมติฐานแล้วก็ไปเทสกับลูกค้าเนี่ยแต่พอเลเวล5ของเราก็คือเป็นตัว drive หลักนะคะเราก็ไปดูว่าการที่จะเป็นเลเวล5ได้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนี่ค่ะเห็นด้วยเลยค่ะคือการสร้าง Impact เนี่ยมันจะต้องเริ่มจากทำให้ทีมดีไซน์กันเองเนี่ยค่ะมีส่วนร่วมในทุกโปรเซสเขาก็ทางไดน์มาค่ะก็แนะนำว่าเราจะเริ่มจาก Work People Business ค่ะอย่าง Work เนี้ยเราก็จะเปลี่ยนแรงงานกราฟิกให้เขาเหมือนใส่ใจลองใส่ใจผู้ใช้มากขึ้นอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในเป็นกราฟิกอยู่ในบริษัทที่อาจจะเป็น organizer เราจะทำยังไงให้การออกแบบแค่ backdrop 1 ชุดกับ PowerPoint slide 1 ชุดเนี่ยค่ะมันดูมีอะไรขึ้นมาทำให้คนที่มางานจดจำปกติแล้วคนก็จะเดินเข้ามาถ่ายรูปกับแบ็คดรอปเฉยๆแล้วก็จบเนาะแต่อันเนี้ยเราอาจจะต้องลองโคกับแผนกอื่นอย่างเช่นอาจจะมาร์เก็ตติ้งเนี่ยค่ะว่าทำยังไงให้คนที่เขามางานเราเนี่ยเขาแบบจดจำงานเราแล้วมันทำให้เกิดการแชร์ริ่งเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นการแบบพี่ลองใส่แบบแสงเลเซอร์ยิงเข้าไปหาแบบคนที่มางานไหมเวลาแล้วก็อาจจะมีตู้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยให้เขาแบบรู้สึกมางานแล้วเขาอาจจะมีแบบอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปหรือว่าไอเลเซอร์นี้มันน่าสนใจนะเขาก็ถ่ายรูปแชร์ไปแล้วทางที่ดีคือเขาก็อาจจะเอาไปใช้กับงานของเขาบ้างก็ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นการเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะขยายในส่วนของ people นิดนึงอะค่ะก็คือเพราะบางคนเข้าใจว่าดีไซน์มันเป็นอะไรที่เขาอาจจะคิดว่ามันไม่ยากเนาะแบบอาจจะแค่คลิกๆแล้วเสร็จแล้วแต่จริงๆก็ปัญหาหลักๆอยู่ที่การสื่อสารแล้วเรามีบางทีมเราสื่อสารออกไปเสียงยังไม่ดังพอทำให้เขายังไม่เห็น value ของทีมเราเนาะเพราะงั้นอาจจะต้องปรับmindset กันในทีมแบบว่าต้องมีการเซตคุณแนนเขาจะเรียกว่าทีม mentality mindset เนาะก็คือทำให้ทุกฝ่ายที่ทำงานร่วมกันมีเป้าหมายเดียวกันเนาะเพื่อที่จะให้พวกเราหมายถึงพยายามจะทำ driveให้มันเป็นให้ไปถึงจุดหมายร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางคุณแนนก็มีกำลังใช้งานอยู่ในไดม์นะคะมันก็จะช่วยลดกำแพงระหว่างทีมลงได้ค่ะสุดท้ายค่ะก็เป็นเรื่องโปรเซสเนาะมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนแบบสมัครงานเข้ามาใหม่แล้วก็คนเก่าๆก็ออกไปเติบโตอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราจะทำยังไงให้มันมีการประเมินที่เหมาะสมกับเหล่าดีไซเนอร์ของแต่ละบริษัทดีล่ะอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากที่ทางคุณแนนเขาแนะนำพวกเรามาเนาะมันสิ่งที่ทางไดม์ที่ทางคุณแนนทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิธีการประเมิน360องศาเขาเปลี่ยนจากการประเมินดีไซเนอร์จากสกิลเบสอะค่ะเป็น process base แทนเพราะว่าสิ่งที่ดีไซเนอร์ทำมันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็คนอื่นก็ไม่ได้เข้าใจใน process เราทั้งหมดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ถ้าเราเอามากรุ๊ปปิ้งแล้วแบ่งออกเป็นโปรเซสอะค่ะคนก็จะมองเห็นภาพชัดขึ้นถ้าตัวเราเป็นโร UX UI designer อย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำถามประมาณว่าเวลาเราได้รับ requirement มาจาก BA เนี่ยเรามีการ reframe คำถามกลับไปให้ทาง BA ไหมหรือถ้าเราเป็นvisual designer อย่างเงี้ยค่ะเราได้ challenge ในการตั้งคำถามหรือเปล่ากับ brief อะค่ะว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรกับ brief นั้นได้ไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือนอกจาก process based อะค่ะก็จะยังมี soft skill อื่นๆ แล้วก็ attitude ด้วยใช่ค่ะ ก็เรียกว่าลองประเมินให้ครบทุกด้านที่มันเหมาะกับดีไซเนอร์จริงๆอ่ะเบสการประเมินเราก็อาจจะต่างจากโรอื่นๆนิดหน่อยเพราะว่าโรของเราก็จะมีต้องใส่ความครีเอทีฟความใส่ใจในแง่ของอิโมชันของยูเซอร์เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะผู้บรรยายก็ได้ฝากบอกไว้ว่าสำหรับการสร้างทีมดีไซน์ที่เขาสามารถปลดปล่อยพลังปลดปล่อยจินตนาการได้เต็มที่ค่ะมันคือการสร้างทีมดีไซน์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแฮปปี้แล้วก็เติบโตไปแบบที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะค่ะแล้วก็ในเซสชันถัดมาค่ะเราเคยประสบปัญหานี้กันไหมคะเราส่ง UI ไปให้เดฟแล้วเดฟก็หายไปแล้วจากนั้นเขาก็เขียนโค้ดกลับมาให้เราค่ะพอถึงเวลา Sprint Review อ่ะเหมือนเราพยายามจะอธิบายอะไรบางอย่างแต่ว่าเราและเขาอะกับเดฟอะเราก็ไม่เข้าใจกันสักทีค่ะใช่ค่ะก็ปัญหาอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่า language mismatch เนาะก็มันจะเกิดขึ้นได้ระหว่างทีมที่ขาดการสื่อสารที่ดีเนาะยิ่งสร้างกำแพงให้ระหว่างทีมด้วยกันเพราะงั้นค่ะทางพี่รูฟนะคะก็เป็นsenior developer จากทางออสนะคะเขาก็มาแนะนำว่าเราจริงๆเราควรจะมีภาษากลางที่เรียกว่า lingua franca ค่ะเพื่อเป็นตัวเชื่อมทำให้ทีมทุกทีมค่ะเข้าใจได้ตรงกันซึ่งตัว Lingua Franca นะคะนอกจากว่าจะช่วยให้พวกเราเข้าใจได้ตรงกันแล้วค่ะมันก็จะช่วยลดช่องว่างระหว่างทีมได้ด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเราจะสามารถเมนเทนซอฟต์แวร์ในระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะก็ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะก็เห็นพี่รูปแนะนำอะค่ะการทำ Event Storming อะค่ะมันเป็นเทคนิคที่จะใช้สร้างภาพรวมของระบบอะค่ะโดยจะใช้ based on ภาษาที่เราเข้าใจด้วยกันค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็ทำได้ง่ายๆนะคะอย่างเริ่มจากตอนที่เราออกแบบ UI อะค่ะเราก็จะ list domain event ขึ้นมาหรือก็คือ event ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในแอปเราขึ้นมาก่อนค่ะจากนั้นอะเราก็เอามาเชื่อมกับ UI แล้วดูระหว่างว่าการที่เชื่อมนั้นนะคะมี system หรือ external อะไรบ้างที่เกิดขึ้นได้รอบๆ event นั้นอีกเนี่ยค่ะค่ะก็ระหว่างที่เราทำงานเป็นทีมอะค่ะอันนี้หมายถึงรวมทั้ง BU UX UI หรือว่า Dev อย่างเงี้ยค่ะก็เราจะให้มานั่งรวมกันแล้วก็มาช่วยกันคิดชื่อเนาะแต่ว่าการคิดชื่อเนี่ยอาจจะต้องเน้นไปทางฝั่งของเราที่เป็นBU หรือว่าจะเป็น UX UI ที่ได้ทำงานร่วมกับ User มากกว่าเพราะด้วยการที่เราทำงานกับ User เราจะคิดชื่อออกมาได้ตรงจุดมากกว่าใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าทุกฝ่ายมาร่วมกันตั้งชื่อมันก็จะเกิดภาษาเดียวกันที่เข้าใจเพราะว่าในการที่เราแบบส่งมอบงานเนาะอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าบริษัทมันก็มีคนเข้าคนออกเนี่ยค่ะทีมมีการเปลี่ยนแปลงคนได้เสมอแต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องไม่ควรจะเปลี่ยนอ่ะคือภาษากลางที่เราใช้ทำงานด้วยกันนะคะดังนั้นก็พี่เดฟก็ไม่ต้องหนักใจในการตั้งชื่อค่ะมีเรามี BU ช่วยคิดชื่อให้มันก็เป็นแบบซิสเต็มที่ดีคนมาใหม่ก็ไม่ต้องไปแบบแบกเอฟฟอร์ตในการไปรื้อโค้ดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกต้องค่ะค่ะแล้วก็อีกเซสชันหนึ่งค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเซสชันที่ชวนเปิดโลกโปรโตไทป์มากๆค่ะสำหรับเรา UX นะคะก็คือเซสชันของคุณเอกค่ะจาก Signet Surf โดยที่ตัวโปรโตไทป์ที่คุณเอกได้เอามาเปิดอะค่ะเป็นแอปจองโรงหนังซึ่งในการจองโรงหนังเนี่ยเวลาที่ลองเล่นนะคะคุณเอกเขาเล่นให้ดูอะมันเหมือนฟีลเราเล่นแอปจองโรงหนังจริงๆเลยค่ะก็มีทริคกับทิปส์ของทางคุณเอกที่แนะนำนะคะก็คือคุณเอกเขาจะแบ่งโปรโตไทป์ออกเป็น3ระดับเข้าด้วยกันค่ะก็คือจะเป็นเบสิ c เลเวลในส่วนนี้ค่ะก็คือฟีลแบบว่าแค่คลิกจากหน้าหนึ่งไปหน้าหนึ่งแค่นี้ค่ะก็คือจะเหมาะกับการดูภาพรวมไวๆระดับที่2ค่ะคือเริ่มเป็น mid level ขึ้นมาและก็เริ่มมีใส่animation หรือ interaction ลงไปก็อาจจะมี transition อะไรต่างๆที่มันให้ดูแบบว่ามันเริ่มมี movement เพื่อในส่วนนี้ค่ะเวลาเราเอาไปคุยกับ Dev เราก็จะสามารถประเมิน effort ได้เรียกได้ว่าได้ชัดเจนมากกว่าที่เป็นแบบเบสิกค่ะ
แล้วในส่วนที่3ค่ะก็จะเป็น High Level นะคะในส่วนนี้ก็คือเราจะมีการใช้ Variable ใน Figma ในการทำคอมโพเนนต์ต่างๆในการทำโปรโตไทป์ค่ะก็อาจจะต้องใช้เวลาในส่วนตรงนี้ก็ทางคุณเอกค่ะก็แนะนำว่าเพราะว่ามันต้องใช้เอฟฟอร์ตเยอะก็คืออาจจะต้องประเมินให้ดีก่อนว่ามันคุ้มค่าไหมแต่ว่าถ้าในส่วนของโปรโตไทป์อะค่ะในส่วนนี้ก็จะสมจริงมากขึ้นก็คือจะเหมือนอ่าเราขึ้นเหมือนแอปจริงๆเลยใช่ค่ะ ทีเนี้ยก็ในเซสชันก็มีการถามขึ้นว่าแบบจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะต้องใช้โปรโตไทป์เลเวลไหนซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็คืออย่างที่คุณแจนบอกไปว่าเราก็ต้องประเมินในทีมเนาะประเมินกันเองว่าpurpose ของการทำโปรโตไทป์อันเนี้ยคืออะไรคือแค่อยากพรีเซนต์ให้ลูกค้าดูว่าโฟล์ภาพรวมเป็นยังไงแบบเร็วๆหรือว่าแบบอยากให้ลูกค้าเขาได้ feeling ของการแบบแอปจริงของคุณจะเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องประเมินตรงนี้แล้วก็ต้องเวทน้ำหนักกับทีมว่าเนี่ย UX จะใช้เวลาเท่านี้นะแบบทีมอื่นโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการคุยกันต้องมีการสื่อสารระหว่างทีมค่ะดังนั้นก็ต้องพิจารณากันดีๆนะคะแล้วก็อีกเซสชันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือคุณมีนามาจากบอสตันเลยค่ะก็คือคุณมีนาเนี่ยเป็น experience strategist จาก Twig and Fish ค่ะซึ่งเขาก็ได้มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ qualitative research ค่ะเพื่อดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย qualitative research มันสำคัญกว่าที่ทุกคนคิดไว้มากค่ะ ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าคนนี้เป็นตัวตึงในวงการเลยก็ว่าได้นะคะก็คือทางคุณมีนาค่ะเขาได้แนะนำเฟรมเวิร์กตัวหนึ่งที่เรียกว่า fast learning process ที่เขาได้ใช้กันใน Twigfish นะคะก็คือมันเป็นกระบวนการที่ทำให้ทีมอื่นๆเข้าใจในความสำคัญของ qualitative research ค่ะเพื่อให้องค์กรเนี่ยเห็นความสำคัญของโรเราค่ะนอกจากนั้นยังมี Incredible Framework ค่ะที่ทาง Twig and Fish ค่ะพัฒนาขึ้นเพื่อให้ช่วยในการออกแบบงานวิจัยที่ทางคุณมีนากับทีมค่ะทำอยู่ซึ่งเขาก็ได้แชร์ว่าเฟรมเวิร์กนี้ค่ะเป็นเครื่องมือที่ใช้ตาราง2คูณ2คือวิเคราะห์2แกนหลักค่ะโดยแกน Y เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทีมต้องการเรียนรู้โดยอาจจะเป็นเพื่อนำไปใช้กับของเดิมหรือหาแนวทางใหม่ๆในการผลิตโปรดักต์ค่ะส่วนแกน X เนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนรู้ก็คือเป็นหลักฐานที่เอามาสนับสนุนทฤษฎีหรือคำตอบของเรานั่นเองค่ะค่ะก็ก่อนจบทางคุณมีนาเขายังได้ทิ้งท้ายอีกค่ะว่าอย่ามอง qualitative research นะคะเป็นแค่ส่วนเสริมนะคะแต่ให้มองเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการทำงานเลยให้เราคุยกับทีมบ่อยๆค่ะเพื่อลดช่องว่างแล้วก็เรียกได้ว่าลดช่องว่างระหว่างทีมแต่ว่าเพิ่มช่องว่างในการเรียนรู้เพิ่มเติมของกันและกันนะคะแล้วก็สร้างภาษาร่วมกันอันนี้เราอาจจะโยงกับlingua franca ก็ได้นะเพราะว่าให้มีภาษาร่วมกันเวลาพูดถึงqualitative research เนี่ยค่ะเราจะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ดึง stakeholder เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำ research ด้วยแต่เราที่เป็น researcher เนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้นำในการทำในส่วนของ research ค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายค่ะก็คือแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเรานะคะเพื่อจะได้ให้ proof แล้วเป็น proof ว่ามันน่าเชื่อถือค่ะเพราะว่าในการทำรีเสิร์ชเราก็จะมีหลักฐานยืนยันความคิดแบบเบสของเราแล้วว่าแบบมันมีโอกาส 50-80% แหละที่มันจะได้ผลจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจมากๆค่ะหัวข้อนี้เอาละค่ะหัวข้อของวันแรกก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หัวข้อของวันที่2ค่ะเริ่มต้นจากหัวข้อจากคุณจักรพันธ์ค่ะเป็นการออกแบบเพื่อวางกลยุทธ์เพื่อปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้และผู้ให้บริการนั่นเองค่ะซึ่งหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่มี case study ที่น่าสนใจเยอะมากๆค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการออกแบบเนี่ยค่ะสิ่งที่เราต้องรู้จักเลยก็คือการออกแบบจะแยกเป็นตัวผลิตภัณฑ์กับเซอร์วิสค่ะก็คือการบริการซึ่งผลิตภัณฑ์กับการบริการเนี่ยค่ะมีจุดต่างที่น่าสนใจก็คือเหมือนตัวผลิตภัณฑ์นะคะมันจะขายตัวเองไม่ได้มันต้องพึ่งเซอร์วิสส่วนเซอร์วิสเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มาเสริมมูลค่าให้ตัวผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะค่ะก็อันนี้ยกตัวอย่างนะคะก็คือเหมือน Starbucks นะคะกาแฟคือผลิตภัณฑ์หลักใช่ไหมแต่ว่าบริการทาง Starbucks เขาได้เพิ่มบริการอะไรบางอย่างเป็นบริการเซอร์วิสนะคะก็คือ My Starbucks Rewards ซึ่งมันเป็นการสะสมแต้มทุกครั้งที่เราทำการซื้อ Starbucks กับทางเขาค่ะแล้วก็มีการสะสมแต้มเพื่อนำไปแลกของรางวัลค่ะโดยเขาจะใช้แอป Starbucks เนี่ยค่ะแอปพลิเคชันมันเนี่ยมาเป็นตัวกลางที่รองรับในการบริการแล้วก็การขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ทำให้บริการนั้นอะเซอร์วิสนั้นอะมันสามารถจับต้องแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างได้มากขึ้นค่ะ ค่ะทีนี้เรากำลังพูดถึงการออกแบบประสบการณ์ให้ทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้ให้บริการค่ะโดยที่ผู้บรรยายก็ได้แบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะก็คือส่วนของหน้าบ้านกับหลังบ้านในหน้าบ้านเนี่ยค่ะก็จะรองรับผู้ใช้ที่เป็นยูเซอร์ของเราโดยการโฟกัสการออกแบบจะเป็นโฟกัสไปที่ experience design ค่ะโดยเขาจะยึดถือความ usable ก็คือใช้งานได้ผู้ใช้รู้ว่าต้องใช้งานยังไง enjoyable ใช้แล้วแฮปปี้ไหมuseful ค่ะใช้แล้วมีประโยชน์ไหมยังจะกลับมาใช้อีกเรื่อยๆไหมโดยที่ในมุมของผู้ออกแบบอะค่ะเขาก็ต้องดูว่าคู่แข่งของเราเนี่ยค่ะมีบริการอะไรบ้างแล้วตัวเราเองอะโปรดักต์ของเราเองอะจะทำยังไงให้มันมีประโยชน์กว่าเขาเป็นการแข่งขันในเชิง positive competitive เนี้ยค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะคือหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ service provider หรือผู้ให้บริการค่ะเขาก็จะโฟกัสที่การออกแบบ operation design ซึ่งดูว่ามันจะ efficient ไหมมีประสิทธิภาพในการเชื่อมระหว่างระบบกับคนยังไง advantage ก็คือเป็นจุดแข็งที่เรามีเทียบกับเจ้าอื่นๆในตลาดนั่นเองค่ะซึ่ง operation เนี่ยก็จะแบ่งเป็นส่วนของ strategy กับ process 2 จุดนี้มีความ overlap กันคือถ้าเราปรับ strategy อะค่ะ process จะต้องปรับตามไปด้วยแต่ว่าถ้าเราปรับ process อะค่ะstrategy เราอาจจะไม่ต้องปรับก็ได้ซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับว่าโอเค impact มันน้อยกว่าแต่ว่าความยุ่งยากมันก็จะน้อยกว่าทีนี้เราก็ต้องพิจารณาว่าเราอยากจะปรับแบบไหนมากกว่ากันค่ะค่ะก็ซึ่งในวันนั้นนะคะทางผู้บรรยายเขาก็ได้ยกเคสตัวอย่างมาทั้งหมด7เคสด้วยกันก็มันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นเนาะเวลายกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะยกตัวอย่างให้ฟังก็คืออย่าง Grab อย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะคุ้นเคยในมุมผู้ใช้งานเนาะเราก็จะคิดว่าเราแค่สั่งทางร้านรับออเดอร์ไรเดอร์มาส่งแล้วเราก็ได้ทานอันนี้ก็คือในมุมมองของเราเนาะแต่ทีนี้ในส่วนของหน้าบ้านอย่างที่คุณจินเขาพูดไปอะค่ะก็คือถ้าเรามองลึกๆในกระบวนการอะค่ะจริงๆฝั่งหน้าบ้านเรามันเป็นมันมีสิ่งที่รองรับผู้ใช้อย่างเรานะคะก็คือเวลาเรากดสั่งอาหารร้านค้ารับออเดอร์แล้วก็ไรเดอร์รอรับส่งอาหารค่ะในโฟลของฝั่งไรเดอร์ก็จะมีโฟลของตัวเองเช่นกันเนาะก็คือเวลาที่เรากดสั่งอาหารภายในแอปเขาก็จะดูว่าเขาจะต้องไปรับออเดอร์ที่ไหนแล้วก็นำมาส่งให้เราทีนี้ทาง Gap อะค่ะเขาก็ได้เพิ่ม touch point อีกบางอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราลงไปรับ Gap อย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ทำให้เราสังเกตได้ว่าคนนี้เป็น Gap ก็คือเขาจะเพิ่มแจ็คเก็ตสีเขียวของ Gap อะค่ะก็คือทำให้เราหาไรเดอร์ที่มาส่งอาหารให้พวกเราได้ง่ายขึ้นจากนั้นก็คือยังมีการที่ทำให้เราสามารถควบคุมเขาเรียกว่าควบคุมร้านอาหารได้คือการรีวิวคือการที่ยูเซอร์สามารถรีวิวหรือเรตติ้งให้กับร้านนั้นได้มันก็เหมือนจะเพิ่ม visibility ให้กับร้านค้านั้นได้ค่ะทีนี้ทาง Gap ก็ยังมีปรับ process เพิ่มเติมค่ะในกรณีที่มีผู้ใช้มากกว่าไรเดอร์ค่ะก็จะมีการปรับพนักงานไรเดอร์มากขึ้นเพื่อรองรับจำนวนของยูเซอร์นั้นค่ะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการออกแบบเหมือนกันค่ะค่ะน่าสนใจมากๆเคสถัดมาค่ะคือการออกแบบการบริการของ Nike ค่ะคือเมื่อก่อน Nike อ่ะเขาจะออกแบบแยกเป็นตามประเภทสินค้าอย่างเช่นประเภทเสื้อรองเท้ากางเกงแต่ว่าหลังๆอะค่ะเขาปรับทีมพัฒนาให้โฟกัสที่ user centric มากขึ้นเขาก็เลยปรับให้มีการออกแบบเป็นลายสินค้ามากกว่าค่ะอย่างเช่นทีม1ก็รับหน้าที่ออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับกีฬาฟุตบอลไปทีม2ออกแบบผลิตภัณฑ์ของบาสเกตบอลไปอย่างเงี้ยคือทีม1ก็จะออกแบบทั้งเสื้อกางเกงรองเท้าแต่ว่าเฉพาะกีฬาของฟุตบอลเท่านั้นค่ะประมาณนั้นทีนี้ในการที่ปรับแบบนี้ค่ะประโยชน์ก็คือเวลาที่เขาทำมาร์เก็ตติ้งเนาะออกขายผลิตภัณฑ์ชุดใหม่ๆอ่ะเขาก็จะยอดขายเขาจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันขายได้เป็นเซตมากขึ้นอย่างนี้ค่ะสิ่งนี้ก็เรียกว่าเป็นการปรับโปรเซสเหมือนกันเพราะว่า strategy เขาก็ยังเหมือนเดิมเนาะเขายังขายสินค้ากีฬาแต่เขาแค่ปรับทีมให้มันแบบแมทมากขึ้นทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็อีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจจากทางญี่ปุ่นนะคะมันเป็นแบรนด์Touch to Go Coffee ค่ะก็ตามชื่อแบรนด์เลยก็คือเอ่อเหมือน Grab and Go ถือแล้วก็เอาไปกินได้เลยค่ะก็คือเขาปรับตัวตั้งแต่ตอนที่ช่วงโควิดนะคะก็คือโดยผู้ใช้นะคะก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับพนักงานน้อยลงใช่ไหมคะผู้ใช้ก็เลยเหมือนเลือกที่จะสั่งกาแฟผ่านทาง LINE แชทบอทเอาทีนี้ระหว่างที่สั่งแล้วก็มีการส่งออเดอร์ไปอะค่ะทางร้านค้าก็จะได้รับโนติว่ามีการสั่งจากทางยูเซอร์นะทีนี้เขาจะทำกาแฟแล้วเขาก็จะดูว่า
กาแฟที่ยูเซอร์คนนี้สั่งมันจะไปอยู่ในล็อกเกอร์ไหนทางทางคนทำกาแฟบาริสต้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอากาแฟที่ทำสดใหม่เนี่ยไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์นั้นทีนี้ทางยูเซอร์ก็จะเห็นในแอปเขาเนาะว่าเขาจะต้องไปรับกาแฟที่ล็อกเกอร์ชั้นไหนเขาก็สามารถเดินไปรับได้เลยในล็อกเกอร์นั้นค่ะ ค่ะที่ฟังแล้วชอบมากๆเลยค่ะก็คือตัวแบรนด์เนี้ยค่ะเขามีการคัสตอมไมซ์ลาเบลที่เขาใช้แรปรอบขวดด้วยอย่างสมมติว่าจินสั่งเขาก็อาจจะมีชื่อจินเขียนว่าจินเจอร์วันนี้กินแบบลาเต้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นทัชพอยท์ที่ดีกับยูเซอร์มากๆมันเหมือนเพิ่มความเป็น personalization ให้กับยูเซอร์คนนั้นแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอยากกลับมาใช้บริการอีกทำให้เกิดการซื้อซ้ำแล้วก็อาจจะเกิดการบอกต่อด้วยเพราะว่ามันสะดวกสบายมากจริงๆค่ะแล้วก็ทีเนี้ยกระบวนการออกแบบเนี้ยมันก็สัมพันธ์กับระบบหน้าบ้านหลังบ้านที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องพยายามดึง stakeholder ค่ะให้เขามาร่วมออกไอเดียกับเราให้ได้ค่ะและนอกจากนี้ยังมี develop service blueprint ค่ะซึ่งมันเป็นการพัฒนาการบริการนะคะอย่างสมมติว่าเป็นการเปลี่ยน service operation หลังบ้านเนี่ยให้มาอยู่หน้าบ้านอย่างที่เราเห็นบ่อยในเมืองไทยเนาะเราก็จะเห็นว่าตามตึกแถวหรือว่าเป็นพวก street food อะเขาจะเอาแบบการทำอาหารสดๆอะมาทำให้ผู้ใช้หรือก็คือลูกค้าดูแล้วลูกค้าเห็นแล้วเขาก็จะแบบเกิดการเรียกน้ำย่อยแบบมันกลิ่นหอมน่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนึงที่เขานำมาใช้ค่ะซึ่งในส่วนของสตรีทฟู้ดนี่เราก็เรียกน้ำย่อยได้ดีจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะค่ะต่อไปก็เป็นเคสของการจ่ายภาษีของประชาชนในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็คือทางญี่ปุ่นนะคะเขาสามารถทำให้ยูเซอร์สามารถเลือกได้ว่าเขาต้องการที่จะบริจาคภาษีไปเมืองไหนเนาะซึ่งเนี่ยมันเป็นการสร้าง engagement ให้กับยูเซอร์แล้วก็เพิ่มความ co-creative ด้วยค่ะทีนี้มันก็จะดึงดูดความรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองนั้นมันทำให้ประชาชนอยากจ่ายภาษีมากขึ้นค่ะเข้าใจเลยค่ะมันเป็นระบบที่น่าสนใจมากเพราะว่าอย่างน้อยเราจะเสียภาษีแล้วเนาะแล้วก็รู้ว่าภาษีเราไปที่ไหนแล้วก็ไปพัฒนาส่วนไหนของบ้านเมืองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถัดมาเป็นเคสที่ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะสำหรับสายช็อปตัวแม่แบบเรานะคะ ก็คือเคสของ Sephora ค่ะคือเราจะสามารถเลือกตะกร้าได้ค่ะเราอาจจะเคยเห็นเนาะแบบมีให้เลือกตะกร้า2ฝั่งว่าฝั่งเนี้ยเราเลือกแล้วก็แบบวันนี้ฉันอยากช็อปคนเดียวไม่ต้องมาเดินตามฉันนะกับอีกตะกร้าฝั่งนึงคือแบบวันนี้ช่วยมาแนะนำสินค้าให้หน่อยประมาณนี้ค่ะซึ่งสิ่งเนี้ยเราเรียกว่า push and pull service ค่ะคือเป็นบริการเสริมที่ใช้กับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะหรือจะเป็น use case ที่ทางยกตัวอย่างใน Central World อย่างนี้ค่ะการจอดรถเนาะแต่ก่อนที่เราต้องจ่ายกับตู้ตอนนี้เขาทำเป็นแบบสลิปสลิป cashless อะไรอย่างนี้ก็คือสามารถทำให้เราสามารถจ่ายได้ด้วยตัวเองก่อนที่เราจะออกจากลานจอดรถนะซึ่งอันนี้ก็เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น self service แล้วมันจะช่วยลด reduce human touch ลงไปได้ค่ะแต่ก็แอบมีเสียงบ่นจากผู้ที่ใช้งานเป็นประจำนะคะซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีค่ะอย่างคนที่ไม่ถนัดด้านเทคโนโลยีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะบอกว่าเมื่อก่อนมันง่ายกว่านี้นะฉันก็แค่ไปประทับตาที่เคาน์เตอร์แล้วก็กลับบ้านจ่ายตังค์แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าทำไมต้องสแกนด้วยเป็นเรื่องยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อบ่นกันไปดีกว่าค่ะค่ะแล้วก็เคสสุดท้ายนะคะที่ทางผู้บรรยายเขายกตัวอย่างมาค่ะก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะเวลาเราเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นเซลฟ์เซอร์วิสเหมือนกันก็คือเขาจะมีกระดาษให้ทีนี้เราก็ติ๊กว่าเราอยากได้เส้นอยากกินอะไรน้ำซุปแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นบริการที่ทำให้ยูเซอร์ได้เลือกออปชันนั้นได้ด้วยตัวเองค่ะก็คือแทบไม่ต้องพึ่งพนักงานเขาไม่ต้องมายืนอยู่กับเราเนาะแล้วก็มารอเราสั่งใช่ค่ะสุดท้ายแล้วการออกแบบพวกนี้ค่ะก็มีข้อควรระวังคือถ้าผลิตภัณฑ์หรือเซอร์วิสของเราค่ะต้องพึ่งพาอาจจะเป็น third party ที่มีข้อจำกัดต่างๆเงี้ยค่ะอย่างเช่นกรณีสมมติว่าเราสั่ง Starbucks ผ่านแอป Delivery เจ้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ย Starbucks จะทำให้ลูกค้าค่ะมั่นใจได้ไงว่าไอ้กาแฟแก้วเนี้ยที่คุณสั่งที่ออกจากร้านเราไปคุณจะได้รับแก้วเดิมทีนี้ก็จะมีช่วงที่เราได้เห็นว่าถุง Starbucks ค่ะเขาก็จะมีแถบสติกเกอร์ติดอยู่แล้วก็เขียนว่ากรุณาอย่ารับสินค้าถ้าสติกเกอร์มีรอยฉีกขาดประมาณนี้ค่ะก็เราจะเห็นได้ว่าพวกการออกแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเรามากขึ้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองฟังในมุมมองของคุณกันนะคะ Founder ของ EMETWorks ที่มาในหัวข้อ Sustainable Development Goals SDG ค่ะหรือการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะซึ่งทางคุณกันก็ได้มีการชวนทำ Design Challenge ในวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาด้วยนะคะคือเขาอยากให้พวกเราค่ะช่วยกันลองคิดดูว่าทำยังไงให้คนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาโลกร้อน แล้วก็หันมาช่วยกันลดการปล่อยคาร์บอนค่ะซึ่งทั้งนี้แล้วก็ต้องอาศัยนโยบายของภาครัฐเข้ามาสนับสนุนนะคะแล้วก็ภาคเอกชนแล้วก็สุดท้ายเลยคือความร่วมมือจากทุกคนค่ะ ค่ะก็อย่างที่คุณจินบอกไปเนาะว่าปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงแล้วมันส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคนเนาะเพราะงั้นเราต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะแล้วก็ในส่วนของดีไซเนอร์เนี่ยก็สามารถสร้างจิตสำนึกนะแล้วก็ชักชวนให้คนเนี่ยค่ะหันมาช่วยกันรักโลกได้ค่ะก็คุณกันนะคะเขาแนะนำว่าให้เราควรเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนอย่างเช่นเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับบุคคลค่ะหรือในเชิงที่เราเป็นดีไซเนอร์เนี่ยค่ะเราก็สามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเพื่ออาจจะเป็นซื้อขายสินค้าที่ใช้แล้วเขาก็จะเรียกว่าเป็นการ re-commerce แทนค่ะก็เป็นอีกโจทย์ที่น่าสนใจค่ะ ค่ะซึ่งทางผู้จัดงาน UX Thailand Conference ในปีนี้ค่ะก็ได้ตระหนักถึงส่วนนี้ดังนั้นในตอนที่ไปเข้าร่วมงานนะคะก็ได้มีการเชิญชวนให้ผู้ร่วมงานเนี่ยค่ะนำถุงผ้าเก่าหรือว่าเสื้อยืดเก่าอะค่ะมาสกรีนงานเพื่อให้มันดูใหม่แล้วก็กลับมาน่าใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ยังให้นำแก้วน้ำของตัวเองหรือกระติกน้ำค่ะมาเติมน้ำได้ฟรีที่งานด้วยค่ะในปีนี้ก็มันน่าสนใจมากๆเลยก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกค่ะว่าคุณกันเขาก็เชิญชวนให้เราทุกคนนะคะมาร่วมกันทำ Design Challenge ในวันที่ 23 ที่ผ่านมานี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันด้วยเซสชัน AI กันดีกว่าค่ะอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจค่ะคือคราวนี้จะเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จาก Generative AI ค่ะซึ่งเพื่อยกระดับ UX ของแอปพลิเคชันให้กับ User ของพวกเราอะค่ะซึ่งทางคุณอาร์ตค่ะก็ได้นำ AI ไปประยุกต์ใช้กับ Amity ค่ะได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นการใช้ Generative AI เขียนคอนเทนต์ในบล็อกจากเดิมที่เขียนได้เดือนละ 4-5 บทความค่ะตอนนี้เขาก็สามารถเขียนได้ถึง 40-50 บทความต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะซึ่งทำให้เห็นถึงความสะดวกขึ้นมากจริงๆค่ะ ก็ทางคุณอาร์ตค่ะก็ยังมียกตัวอย่างให้ดูค่ะว่ายังมีส่วนอื่นๆหรือแอปอื่นๆที่ได้นำgenerative AI อะค่ะมาประยุกต์ใช้ในเชิงของแชทบอทนะคะก็อย่างเช่นกรมสรรพากรนะคะที่สามารถทำให้ผู้ใช้งานเข้าไปถามคำถามเรื่องภาษีที่ซับซ้อนได้กับทางแชทบอทค่ะหรือว่าระบบตอบคำถามของ HR ค่ะก็พนักงานอาจจะถามเรื่องรายหยุดสวัสดิการต่างๆนี้ค่ะก็สามารถให้แชทบอทช่วยตอบให้ได้หรือจะเป็นหุ่นยนต์ที่ให้ข้อมูลว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งก็รองรับได้หลายภาษาค่ะทีนี้ทาง Amity ก็ได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็สามารถไปลองเล่นได้ที่ True Digital Park นั่นเองค่ะได้ค่ะถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูกันนะคะค่ะมาถึงเซสชันที่น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเราเกมเมอร์ที่ทำ UX UI ได้นิดหน่อยกันแล้วกันค่ะหมายถึงเกมเมอร์ที่เป็นอาชีพหลักแล้ว UX UI เป็นอาชีพเสริมใช่ไหมประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าช่องแชทในเซสชันนี้ค่ะคือคืนกันมากจริงๆพอเราเปิดโหมดแบบเกมโหมดทีนี้ในการสรุปเนี่ยเราก็จะต้องกลับไปเปิดโหมดเนิร์ดโหมดค่ะเพื่อไปเก็บรายละเอียดของเซสชันนี้อีกรอบในรีเพลย์ค่ะทีนี้ในฐานะที่เราสองคนเนี่ยเป็น UX ที่เล่นเกมค่ะก็คือ UX ในสายเกมเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าน่าจะมีคนอยากรู้เนาะว่าUX สายเกมกับ UX สาย non entertainment product เนี่ยมันต่างกันยังไงค่ะคือโดยกระบวนการออกแบบแล้วก็จะมีความคล้ายกันค่ะแต่ว่าของเกมเนี่ยเขาจะเน้นที่การใช้งานง่ายไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใช้สมองเยอะมี consistency แล้วก็ทำให้ learning curve ของผู้เล่นนะคะไม่เยอะเกินไปก็คือ look and feel ภาพรวมก็ต้องดูดีน่าใช้เพราะว่านั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้เล่นให้เข้ามาดาวน์โหลดเกมของเราค่ะแล้วก็ยังจะต้องนอกจากการอิงตาม principle ทั่วไปของ UX แล้วอะค่ะเขาก็ยังต้องออกแบบรวมคือการออกแบบเนี่ยรวมไปถึงพวก asset ต่างๆในเกมด้วยค่ะอย่างเช่นart asset interaction sound design emotion พวก state control แล้วก็ immersive ค่ะโดยการออกแบบ usability เนี่ยค่ะเราก็จะดูจากข้อจำกัดของมนุษย์เนาะว่าดูว่าผู้เล่นเนี่ยค่ะมี need มี pain point มีความต้องการอะไรหรือเวลาที่เห็นรูปภาพนี้แล้วค่ะเขาสมองผู้เล่นนะคะเขาตีความไปยังไงเนาะแล้วเขาจะเอาข้อมูลในส่วนนี้ค่ะไปเอาข้อมูลนี้ไปอยู่ในความทรงจำของผู้เล่นได้ยังไงค่ะเมื่อเราออกแบบ
usability ดีแล้ว มันจะช่วยเพิ่ม sense of growing หรือให้กับผู้เล่นนะคะทำให้เขารู้สึกว่ามีความคืบหน้ามีความท้าทายมากพอที่จะรู้สึกถึงความสำเร็จค่ะแล้วก็ไปสู่ goal ของเป้าหมายได้ หรือเราจะเรียกได้ว่าเป็น usability ที่ดีนะทำให้เกิด engage ability ที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็การที่เราจะทำให้ผู้เล่นของเราเนี่ยค่ะอินไปกับการเล่นเกม สิ่งที่ต้องมีเพิ่มมาเลยก็คือ negative emotion ค่ะ คือทำให้ผู้เล่นเขารู้สึกถึงความตึงเครียด แล้วก็ความยากความท้าทาย แต่ว่าทางนี้แล้วก็ต้องเป็นความยากที่พอดีค่ะ เพราะว่าถ้าอะไรที่มันยากหรือง่ายเกินไปค่ะ ก็จะทำให้เขารู้สึกเบื่อได้ ทีนี้เราก็ต้องคำนึงถึงประเภทของเกมด้วยค่ะว่าเกมของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนคำนึงถึงประสบการณ์ของผู้เล่น แล้วก็ความท้าทายที่ผู้เล่นเขาคู่ควรค่ะ และต่อมาอีกเรื่องนึงค่ะก็คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือ learning curve ค่ะ คือมีงานวิจัยนะคะที่ผู้บรรยายได้เล่าให้ฟังว่ามนุษย์เนี่ยจะจดจำได้ 10% จากสิ่งที่ได้ยิน 20% จากสิ่งที่ได้อ่าน แล้วก็ 80% จากสิ่งที่ได้เห็นนั่นเองค่ะ ซึ่งเกมที่เราเล่นแต่ละเกมอะข้อมูลในเกมจริงๆแล้วมันมีเยอะมาก ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้ให้ผู้เล่นเรียนรู้จากทิวตอเรียลหรือว่าการออนบอร์ดดิ้งนั่นเองค่ะ อย่างเช่นใน PS5 มันจะมีแอปพลิเคชันชื่อว่า Astro Playroom ซึ่งมันจะเป็นที่พอเราเข้าไปแล้วเขาจะไม่มีคำอธิบายอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะให้เราลองใช้จอยเนี่ยค่ะกดจากจอยเอาดูว่าแบบกดปุ่มไหนทำอะไร แล้วก็ทำให้เราเกิด muscle memory นั่นเองค่ะ ก็ยังมีการบอกด้วยนะคะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะลืม 50% ของข้อมูลที่เราได้รับรู้เนี่ยภายใน1ชั่วโมงเท่านั้น อย่างเกมที่โยนทุกอย่างให้ผู้เล่นรับรู้ตั้งแต่ในทูตอเรียลแรกเนี่ยค่ะมันอาจจะมากจนเกินไปค่ะทีนี้ในสุดท้ายค่ะตอนเล่นจริงก็อาจจะนำมาใช้ไม่ได้เพราะว่ามันจำไม่ได้นั่นเองค่ะดังนั้นควรจะแบ่งออกเป็นพาร์ทสอนที่พร้อมให้ทดลองเล่น แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆให้ร่างกายจำไปเรื่อยๆเนาะค่ะทีนี้พอเราเข้าไปในเกมแล้วค่ะอย่างถ้าประเภทของเกมที่เราชอบเล่นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ RPG เนาะมันก็จะมีแบบแถบหลอดเลือดเลเวลสเตตัสหรือว่าพวกแบบกดแล้วดูกล่องไอเทมดูเห็นเรามองเห็นตัวละครของเราที่อยู่ในเกมโดยทุกอย่างค่ะมันจะดูเข้าใจง่ายมากๆสำหรับผู้เล่นคือมันจะเป็นการรวมของ 2D และ 3D เข้าด้วยกันค่ะซึ่งในมุมของผู้ออกแบบเกมอะค่ะเขาก็จะต้องไปคิดว่าเขาจะบริหาร Information Architecture หรือ IA ยังไงคือจากในมุมมองแบบเขาก็จะแบ่งเป็นมุมมองที่เป็น Real World ค่ะกับ Game World แล้วก็เราจะมีกำแพงที่4กั้นอยู่ก็คือจอมอนิเตอร์นั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกำแพงที่4กำลังสั่นไหวก็จะต้องไปต่อที่นิยายมุมมองนักอ่านซึ่งสนุกมากนะคะโปรโมทแล้วก็โอเคค่ะอย่างสิ่งที่อยู่ใกล้จอค่ะมันก็จะนับว่ามันเป็นแบบ 2D text based คือมันจะเหมือนกับมีข้อความอธิบายมีไอคอนพวกนี้ค่ะส่วน UI ในโลก 3D world ที่อยู่ลึกเข้าไปอีกค่ะก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่เราจะใช้สื่อสารกับผู้เล่นโดยที่อาจจะ text น้อยลงมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างพวกเกม The Sim อันนี้คนก็น่าจะคุ้นเคยกันนะคะคุณแจนเคยเล่นไหมคะสุดยอดชอบมากเลยค่ะค่ะว่าเกม The Sim สมมติซิมทำหน้าเศร้าเราก็ไม่รู้ว่ามันเศร้าอะไรเราก็ต้องคลิกเข้าไปดูซึ่งมันอาจจะมีคำอธิบายหรือเป็นไอคอนหรือเป็นอะไรที่บอกให้ผู้เล่นรู้ว่าตอนนี้ซิมเรารู้สึกอะไรอยู่ประมาณนี้ค่ะค่ะก็ยังมีอีกเกมหนึ่งคือเกม Dead Space เนาะคือเขาไม่ได้มีหน้าจอ UI แต่ว่าเลือกที่จะแสดงผลสถานะของตัวละครผ่านมุมมองด้านหลังในชุดตัวละครที่ใส่อยู่ค่ะซึ่งมีทั้งแถบพลังจำนวนลูกกระสุนหรือว่าค่าพลังเพื่อบอกข้อมูลให้กับผู้เล่นนั้นได้รับรู้เนาะหรืออย่างเกม Life is Strange ที่ค่อนข้างมีความ immersive สูงค่ะเหมือนเรากำลังนั่งดูหนังแล้วก็สามารถคลิกเพื่อ interact กับสิ่งต่างๆได้ค่ะอย่างถ้าเราคลิกที่จดหมายอะค่ะมันก็จะแสดงผลแบบของจริงเลยลายมือขยุกขยิกแบบว่าอ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบบก็เลยเพิ่มให้คลิกได้อีกทีนึงเพื่อดูว่ามีข้อมูลอะไรที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องรู้ในรูปแบบของตัวอักษรอันนี้ค่ะจะเรียกว่าเป็นการเพิ่ม usability ให้กับผู้เล่นก็ได้ค่ะซึ่ง2เกมที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยเป็นการออกแบบที่ต่อให้ไม่มี panel interface อะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างก็คือ interface ของมันอยู่เรียกว่าdiegetic UI นั่นเองค่ะ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสัก 2-3 เกมค่ะ ถ้าใครที่ชอบเกมแนววางแผนก็อาจจะเคยได้ยินหรือเคยเล่นมาบ้างนะคะเกม Crusader King 3 ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเป็นเกมที่มีข้อมูลที่แน่นมากๆค่ะ โดยผู้ออกแบบเขาก็จะให้พื้นที่กับ 2D UI ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น text ให้เราอ่าน แล้วก็ยังมีคำอธิบายแบบเป็น text ใน text อีกทีนึงอย่างเช่น เราอาจจะใช้เมาส์ไป hover ตัวแบบไอคอนที่เป็นคำอธิบาย ซึ่งในนั้นก็อาจจะ hover ได้อีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกเกมหนึ่งที่แบบจินชอบเล่นมากๆเลยอะค่ะก็คือ Tom Clancy Division ภาค 2 ค่ะซึ่งเกมเนี้ยเขาจะมีระบบที่แปลกตามากตอนที่เขาออกมาใหม่ๆค่ะมันดูว้าวมากๆเลยก็คือแบบตัวอินเทอร์เฟซอะค่ะมันจะเป็นเหมือนเสมือน 3D ที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะคือมันจะให้ความรู้สึกแบบ immersive อะคือเขาจะเป็นแบบว่าอินเทอร์เฟซที่มันโปร่งใสแล้วก็เขาใช้แอนิเมชันเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้รู้สึกเหมือนเราอยู่ในโลกของ 3D ที่เป็นแบบโลก AI ล้ำๆจริงๆเนี้ยค่ะ ส่วนอีกเกมหนึ่งเลยเป็นเกมที่น้องสาวของจินชอบเล่นค่ะก็คือ The Forest ซึ่งมันเป็นเกมแนว Survival แต่ว่ามันออกแนวน่ากลัวมีพวกคนป่าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในเกมสไตล์เนี้ยมันจะมีคู่มือการคราฟของอยู่ซึ่งการคราฟของในเกมเราคราฟได้หลายอย่างมากๆดังนั้นเขาก็เลยนำ2D text อะค่ะที่มันเยอะๆเอามาใส่ในหนังสือแล้วเวลาเรากดเปิดมันก็จะเด้งขึ้นมาบนจอมันทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังอ่านในรูปแบบ 3D แต่จริงๆมันก็คือ 2D ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ค่ะมันเป็นการเพิ่ม usability ให้กับผู้ใช้งานโดยที่ใช้พวก data visualization เข้ามาช่วยซึ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยค่ะอ่าน text ได้ง่ายขึ้นเราเรียกวิธีการแบบนี้ว่า non-diegetic and meta UI นั่นเองค่ะค่ะทีนี้ทางคุณเตยอะค่ะที่อยู่ในโปรเจกต์ที่ทำเกมที่ชื่อว่า Port Liberty อะค่ะเป็นแนวMMORPG Strategy Build Up Tycoon ค่ะแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมออนไลน์ค่ะส่วนใหญ่ก็มันจะมีส่วนนะคะที่ผู้เล่นเข้าไปควบคุมเพสหรือความเร็วในการเล่นเกมนั้นไม่ได้เองค่ะก็เราอาจจะต้องรอเวลาจริงเพื่อให้ได้รับถึงรีสอร์ทเพื่อเอามาพัฒนาเมืองถ้าใครนึกไม่ออกก็จะประมาณเกมทราเวียนนะคะก็คือในเมื่อมันเป็นเกมออนไลน์ที่ต้องพึ่งพาช่วยเหลือกันระหว่างผู้เล่นนะคะการก็ต้องออกแบบ UX ให้ดีค่ะว่าถ้าถึงวันที่ผู้เล่นน้อยลงอะค่ะจะทำยังไงในส่วนนี้น่าสนใจค่ะแล้วก็สำหรับหน้าที่ของ UX ในทีมนี้นะคะเราก็จะต้องทำงานกับคนหลายๆโรเลยค่ะเริ่มจากโรแรกก็คือคุณ Vision Keeper เนี่ยค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบคอยมองภาพรวมของเกมทั้งหมดว่าเกมเนี่ยจะไปในทิศทางไหนเกมเราต้องมีอะไรบ้างผู้เล่นต้องได้รับอะไรจากเกมเราบ้างแล้วก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงจบแบบไหนซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยค่ะก็เกมดีเรคเตอร์ค่ะก็จะเป็นผู้ที่สื่อสารกับVision Keeper เนี่ยค่ะแล้วก็ดูว่าทีมต้องการอะไรมีความสามารถพอที่จะตอบโจทย์Vision Keeper ได้ไหมค่ะต่อมาก็จะเป็นโรของเกมดีไซเนอร์ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Product Designer ในสาย UX UI ทั่วไปนะคะแต่ว่าสายนี้จะเชี่ยวชาญในด้าน System Design ค่ะที่เขาต้องบาลานซ์ระหว่าง Emotion กับ Experience ค่ะโดยที่เขาจะรับ brief จาก Vision Keeper แล้วก็เอามาวางระบบเพื่อทำเป็นฟีเจอร์ออกมานั่นเองค่ะในฐานะ UX อะค่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าฟีเจอร์จากเกมดีไซเนอร์ค่ะว่าผู้เล่นเขาจะเข้าใจไหมแล้วก็แต่ละฟีเจอร์ค่ะจะทำงานร่วมกับมันยังไงแล้วก็จะนำมาออกแบบเป็น wireframe เหมือนกันนะคะก็เหมือน UX ธรรมดาเลยเนาะเพื่อเช็คดูว่าครบทุกเคสไหมกับเกมดีไซเนอร์ค่ะแล้วก็หน้าที่ของ UX เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะคือเราจะต้องไปเอาข้อมูล Research Data จากผู้เล่นจริงจาก Player Insight Team ค่ะแล้วเราก็จะต้องคุยกับ Legal Team เพื่อเช็คว่ามันมีข้อจำกัดด้านกฎหมายอะไรบ้างค่ะแล้วก็ยังต้องคอยเช็คกับ Back End แล้วก็ Front End ทีมด้วยค่ะว่าข้อมูลที่จะเอามาดิสเพลย์ให้ผู้เล่นเนี่ยค่ะมันใช้ effort ในการทำเยอะไหมถ้าทำได้แค่ไหนแล้วมีข้อจำกัดอะไรบ้างแล้วก็มีโซลูชันเพื่อแก้ไขบล็อกเกอร์พวกนี้ยังไงค่ะโดยจะต้องบาลานซ์ระหว่างความใช้งานง่ายของผู้เล่นกับสโคปงานที่ดีค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีแผนกอาร์ตด้วยนะซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของสิ่งสวยงามในเกมทั้งหมดเลยค่ะคือเขาจะต้องออกแบบให้สวยให้ว้าวและขาดไม่ได้อีกทีมหนึ่งค่ะคือทีม QA เราจะต้องดึงเขามา involve ตั้งแต่ช่วงแรกของการสร้างโปรเจกต์เลยค่ะเพื่อที่ว่าจะให้ QA ดูว่าinteraction แบบนี้นะในหน้าจอเนี่ยมันคือ interaction ที่เราคาดหวังนะมันไม่ใช่บั๊กของเกมนะประมาณนี้ค่ะก็จากที่ฟังมาก็จะได้ยิน UX ตลอดก็คือทำให้รู้ว่า UX ต้องทำงานร่วมกับหลายแผนกเลยทรงงานหนักมากใช่
ค่ะ นอกจากเราจะคอยวิ่งไปแผนกนู้นทีแผนกนี้ทีนะคะ เรามีอีกโรลนึงสำคัญมากๆคือเรายังเป็นโรลนักการทูตค่ะ เราเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่าง Creator Mental Model ค่ะ คุณพี่ Creator Mental Model เนี่ยก็จะคอยคิดฟีเจอร์แต่ละอย่างออกมาค่ะ แล้วส่วนคุณพี่ Player Mental Model เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องไปตกผลึกแล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้เล่นค่ะว่าจะทำยังไงให้เขาเข้ามาเกมเราแล้วแบบมันว้าวมันจึ้งมันสวยระบบเข้าใจง่ายอ่ะต่อให้เคยมีประสบการณ์แบบถนัดเล่นเกมในคอมอย่างเงี้ยมาใช้จอยก็แบบไม่หวั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของการจำแนกเพลเยอร์หรือที่ทางคุณจินเมนชั่นไปเมื่อกี้แล้วก็คือผู้เล่นเนี่ยจะมีทั้งหมด4 ประเภทด้วยกันค่ะก็คือเราจะแบ่งเป็น Killers ก็คือเป็นนักไต่แรงค์ชอบการเอาชนะชอบการแข่งขันค่ะ Achievers ก็คือนักล่าถ้วยรางวัลชอบสะสมชอบความสำเร็จพวกนี้เนาะ Socializer ก็จะเป็นสายเมาส์นักการทูตเหมือนกันชอบหาเพื่อนใหม่ๆเหมือนกัน ชอบเกมแบบมัลติเพลเยอร์ชอบเล่นเป็นทีมนี้ค่ะแล้วก็สุดท้ายจะเป็น explorer ก็คือชอบนักสำรวจจะชอบหาคำตอบด้วยตัวเองชอบเกมแนว open world ประมาณนี้ค่ะค่ะทีนี้พอเราสร้างเกมของเราเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาวัดความสำเร็จกันค่ะว่าเกมเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมแล้วก็เราจะวัดโดยการใช้ usability testing ค่ะเพราะอะไรคะเพราะ usability ที่ดีจะสร้าง impact ต่อ engageability สูงนั่นเองค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ โดยในระหว่างที่เทสเนี่ยค่ะ ก็จะมีการ โอเค ได้อยู่ได้ โอเค น่ารักดีอะ โดยในระหว่างที่เราเทสอะค่ะก็จะมีการเตือนให้ผู้เล่นเนี่ยคอยติ้งอลาวอยู่บ่อยๆเหมือนวิธีที่เราใช้กับนอนเกมโปรดักต์เลย คือแบบช่วยบอกได้ไหมว่าคุณคิดอะไรอยู่แบบเจอซีนนี้แล้วคิดยังไง หรือว่าถ้าตัวเกมของเราอาจจะยังไม่มีซาวด์ประกอบในเวลานั้น เราก็บอกผู้เล่นที่มาเทสอะค่ะว่าพอคุณอยู่ตรงเนี้ยจะมีแบบซาวด์ประกอบประมาณนี้นะ คุณจะรู้สึกยังไง หรือว่าคุณคาดหวังอะไรจากตอนที่คุณเล่นซีนเหล่านี้ค่ะ ซึ่งที่เราถามเพลเยอร์ดูตรงนี้เพราะว่าเพื่อศึกษาเพลเยอร์ mental model ของเขานั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าเกมที่เราทำเนี่ยมันสนุกจริงๆไหม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ดังนั้นเซอร์เวย์คือคำตอบค่ะ คือเซอร์เวย์เนี่ยเราจะส่งไปให้กับเพลเยอร์ที่เขามาเทสเกมเราทั้งในช่วงต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงตอนจบของเกมค่ะ หรือเราอาจจะใช้วิธี one on one interview หรือว่าเป็นโฟกัสกลุ่มก็ได้ค่ะ เพื่อให้เราทำความเข้าใจเขาแล้วก็อีกวิธีหนึ่งค่ะที่อาจจะง่ายหน่อยก็คือเราแปลงร่างเป็นสปายค่ะเข้าไปใน Discord Channel ของที่เราสร้างไว้ให้ผู้เล่นที่เขามาเทสคุยกัน แล้วในที่เนี้ยเราก็สามารถ cross check กับผู้เล่นคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ทำเซอร์เวย์หรือว่ามาเทส one on one กับเราอย่างเงี้ยได้ว่าความคิดเขาคล้อยไปในทางเดียวกันไหมประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เห็นว่าในตอนเซสชันนะคะเวลามันไม่พอทีนี้เห็นทางคุณจินแอบเข้าไปเลาเพื่อไปคุยกับทางคุณเตยใช่ไหมพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอะ ได้ค่ะคือจินได้ไปเข้าไปคุยกับคุณเตยหลังจากจบเซสชันไปใช่ไหมคะคือด้วยความที่เกิดความสงสัยว่าโอเคเราก็เล่นเกมมาหลายเกมเนาะแล้วบริษัทเกมที่เขาแบบพัฒนาเกมฟอร์มยักษ์เกมอินดี้เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขามีการทำ UX audit กันไหมแบบว่าเพราะว่าบางทีเราก็เห็นรีวิวจากผู้เล่นเนาะในทั้งเกมใหญ่เกมเล็กเลยว่าแบบมันมีจุดที่แบบมันควรจะพัฒนาได้ดีกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากรู้ว่าปกติการทำ UX audit นะคะมันเป็นการแบบจ้าง in house หรือว่าจ้าง outsource แล้วก็อยากรู้ว่า career path ของชาวเราที่แบบสนใจด้าน UX ค่ะมันเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ ก็มีแต่คำถามที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยก็เพราะปกติเวลาเราทำงานเราจะทำในเกี่ยวกับ Product ที่เป็น non entertainment product เนาะใช่ค่ะคุณเตยก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการทำ UX audit กันในทีมค่ะแล้วก็ใช้ทีม in house แต่ก็มีบ้างที่เราก็เปลี่ยนไปใช้ outsource คือถ้าทีม outsource เนี่ยเขาพอจะรู้เรื่องแบบสิ่งที่เราทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจ้าง outsource ได้เหมือนกันแล้วก็ในส่วนของ career path ค่ะก็คล้ายๆกับบริษัททั่วๆไปเลยมันก็จะมีจูเนียร์มิดซีเนียร์เลเวลแล้วก็อาจจะเป็นเมเนเจอร์ขึ้นสูงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอเราไต่อันดับขึ้นไปสูงขึ้นความรับผิดชอบเราก็จะกว้างขึ้นจากที่ตอนแรกเราอาจจะดูแค่ฟีเจอร์เดียวมันก็อาจจะเป็นหลายฟีเจอร์สุดท้ายก็คือดูเป็นภาพกว้างของทั้งโปรเจกต์ไปเลยประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเราในฐานะที่เป็นเพลเยอร์ที่ทำ UX ได้นิดหน่อยเนี่ยอยากทราบว่าแบบเราสามารถย้ายสายงานเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างในการย้ายสายงานนะคะที่คุณเตยตอบมาก็จะบอกว่าเหมือนเราก็เริ่มจากการฝึกทักษะตอนเราเล่นเกมก็ได้ค่ะฝึกความสังเกตเพิ่มว่าเราเล่นอยู่ในซีนแบบนี้ซีนาริโอแบบนี้เรารู้สึกยังไงเราคิดอะไรอยู่เจออีเวนต์แบบนี้แล้วแบบเวลาเล่นรู้สึกยังไงเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็
จินก็แอบสงสัยว่ามันจะโอเวอร์แลปกับเกมเทสเตอร์ไหมซึ่งคุณเตยก็บอกว่ามันคล้ายกันแต่ว่าอาจจะเป็นในเชิงว่าเกมเทสเตอร์เขาอาจจะเทสเพื่อหาบั๊กแต่ของเราเนี่ยเทสเพื่อตรวจจับอิโมชันของผู้เล่นว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้เองค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่แน่นมากจริงๆก็คือเหมือนเป็นเพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทั้งคู่ด้วยเนาะก็ต้องขอบคุณผู้บรรยายเนาะที่มาเปิดโลกสายเกมให้กับเกมเมอร์เหมือนอย่างพวกเรา ค่ะขอบคุณผู้บรรยายนะคะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเซสชันค่ะที่ถูกใจเหล่าดีไซเนอร์มากๆเลยค่ะก็คือการใช้ฟอนต์กับงานออกแบบค่ะคืออย่างฟอนต์ภาษาไทยเราเนี่ยเราจะพบเจอปัญหาเนาะมันมีทั้งแบบมีหัวไม่มีหัวแล้วก็เหมือนกับว่ามีสระลอยแบบมันมีสระ2ชั้นเนาะแบบไม่หันอากาศไม่โทอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีในการออกแบบอะค่ะมันจะใช้เวลาอ่านต่างกันด้วยอย่างในของไลน์แมนวงในที่ได้มาแชร์ค่ะเขาก็ได้มีการแชร์เคสสตัดดี้ว่ามีการปรับฟอนต์เพื่อให้พี่ๆไรเดอร์เนี่ยสามารถอ่านได้ง่ายๆเป็นการเพิ่ม usability นั่นเองค่ะ ก็อย่างที่ทางคุณชูแล้วก็คุณดาวค่ะที่เป็นผู้บรรยายค่ะมาเล่าให้ฟังเนาะเขาก็มีการปรับฟอนต์โดยคำนึงถึงการใช้งานของพี่ๆไรเดอร์เนาะคือเราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างที่พี่ไรเดอร์เขาจะติดโทรศัพท์ไว้ที่หน้ามอเตอร์ไซค์เนาะเวลาขับอย่างเงี้ยซึ่งระยะในการมองเห็นนะคะจะอยู่ประมาณ 50-60 เซนจากปกติที่เราเล่นมือถืออะค่ะมันจะอยู่เพียงแค่ 20-30 เซนเท่านั้นซึ่งทางไลน์แมนวงในอะค่ะเขาก็ได้มีการทำเทสแล้วก็ได้รับฟีดแบ็กโดยตรงจากทางไรเดอร์ค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือไรเดอร์เนี่ยจะชอบซูมหน้าจอค่ะทีนี้พอซูมแล้วอะฟอนต์ในสถานที่ที่เขาต้องไปมันอาจจะมีการตกหล่นทำให้อ่านไม่รู้เรื่องแล้วก็ในชีวิตจริงอะเนาะเขาก็จะใช้ในขณะที่เขาขับขี่อยู่ซึ่งเราจะทำยังไงให้เขาสามารถสแกนอ่านได้อย่างรวดเร็วในขณะขับขี่นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชาเลนจ์ทีมนี้ค่ะก็เรียกได้ว่ามันไม่มีฟอนต์ที่ดีที่สุดเนาะแต่ว่าเป็นฟอนต์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้งานให้ถูกประเภทละกันค่ะค่ะหลายคนน่าจะมีคำถามนะคะว่า CX กับ UX ต่างกันยังไงเนี่ยค่ะ CX หรือ Customer Experience นะคะมันจะเป็นมุมมองการออกแบบที่เริ่มมองกว้างขึ้นและทีนี้คือเพื่อให้เราสามารถ support business อะค่ะอย่างเช่นในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยค่ะคือ CX จะดูเลยว่าทำไมผู้ใช้เนี่ยถึงมาใช้บริการที่สาขาเรา แล้วก็พอเจอเซลล์แล้วเป็นยังไงต่อพอเล่นแอปของเราแล้วเป็นยังไงต่อพึงพอใจในบริการหลังการขายไหมซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะมันคือ CX ก็โดยทุกๆ touch point อะค่ะที่ผู้ใช้มีส่วนร่วมกับเราค่ะตั้งแต่หน้าร้านโซเชียลมีเดียแชทบอทเราต้องดูว่าผู้ใช้เขารู้สึกยังไงแล้วก็จะกลับมาใช้กับเราอีกไหมเขาคาดหวังอะไรแล้วก็หากมีการร้องเรียนรีวิวเราจะเอากลับมาแก้ไขไหมแล้วก็แก้ไขแล้วมันดีขึ้นไหมและนี่ก็คือ customer experience ค่ะโดยผู้บรรยายค่ะก็จะแบ่ง customer experience ออกเป็น3เฟสค่ะคือ 1.0 ถึง 3.0 ค่ะโดยใน 1.0 นะคะจะมีความเป็น human centric ก็คือเป็นยุคที่เน้น face to face อะค่ะคือในยุคสมัยนั้นก็ยังเป็นยุคที่พนักงานเนี่ยมีความสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนองค์กรแล้วก็จะโฟกัสไปที่ offline process ค่ะลองนึกถึงธุรกรรมทางการเงินที่เรามักจะไปทำบ่อยๆก็ได้ค่ะคือเราก็จะไปถอนเงินจะไปฝากเงินแล้วก็จะไปที่ธนาคารแล้วก็กว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่ก็จะรอคิวนานเนี้ยค่ะแล้วก็ต้องมาทำรายการที่สาขาภายในเวลาทำการเท่านั้นด้วยแล้วก็ในสมัยนั้นก็จะมีพนักงานแบงก์เป็นจำนวนมากเลยค่ะที่ผู้ให้บริการต้องจัดจ้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ค่ะ ก็พอมาถึงในยุค 2.0 นะคะเราก็จะทำให้มันเป็นแบบดิจิทัลมากขึ้นใช่ไหมคะก็คือใช้ดิจิทัลเป็นการทุ่นแรงมนุษย์ค่ะเช่นมีการบริการทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะคะเพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นแต่ในส่วนของ call center ค่ะก็ยังเป็นมนุษย์อยู่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแต่ในส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าก็จะเริ่มทำธุรกรรมผ่านทางเว็บกับแอปกันแล้วซึ่งในยุค 2.0 เนี่ยค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ UX เลยแล้วก็แต่ก็แอบกังวลนะคะว่าการที่เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เลยเนี่ยมันอาจจะเกิดความโดดเดี่ยวเหงาหงอยได้ก็เหงาๆเล็กน้อยนะคะแต่ว่ามันก็สะดวกจริงๆนั่นแหละค่ะแล้วสุดท้ายค่ะก็มาถึงยุค 3.0 ค่ะเป็นยุคของ AI centric ค่ะคือยุคนี้ผู้บรรยายมองว่า AI จะเป็นตัวขับเคลื่อนองค์กรโดยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าแล้วก็เป็นให้ตัวเลือกเพื่อช่วยการตัดสินใจของมนุษย์ค่ะแต่มนุษย์ก็ยังมีความสำคัญนะคะตรงที่ว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่เอาข้อมูลจาก AI มาใช้คือเรามองว่า AI เป็นผู้ช่วยของเรานั่นเองค่ะก็บทบาทของ UX Designer ค่ะใน CX 3.0 นะคะเราก็จะนำ Data ที่ได้มาจาก AI เนี่ยแหละค่ะมาใช้แล้วก็
data ยังคงเก็บเรื่องของ emotion มาให้ไม่ได้เนาะอย่างที่รู้กันดังนั้นนั่นก็จะเป็นหน้าที่เราที่จะต้องทำความเข้าใจและคอย tracking พฤติกรรมแรงจูงใจแล้วก็ pain point ของลูกค้าในเชิงลึกมากขึ้นค่ะค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในสายงานออกแบบค่ะคงจะพอคุ้นเคยกับดีไซน์ซิสเต็มกันมาบ้างนะคะแต่ถ้าไม่คุ้นเนี่ยดีไซน์ซิสเต็มค่ะเป็นเหมือนภาษากลางที่เราใช้ในการออกแบบค่ะคือเราจะทำการสร้างคอมโพเนนต์หรือเรียกว่าอิเลเมนต์ต่างๆที่เราใช้ในหน้าสกรีนทั้งแอปทั้งโมบายอย่างเงี้ยค่ะทางเว็บไซต์ด้วยซึ่งเป็นเสมือนส่วนที่ทำให้งานออกแบบเราค่ะมีความ consistency เหมือนกันแล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ ใช่ค่ะก็โดยปกตินะคะก่อนที่เราจะเริ่มออกแบบอะค่ะดีไซเนอร์จะวางดีไซน์ซิสเต็มกันก่อนเพื่อให้แต่ละคนนะคะได้ดึงคอมโพเนนต์เหล่านี้ไปใช้ได้เนาะแล้วก็ทำงานทำให้เราทำงานไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะที่นี้ซึ่งใน Figma ค่ะก็จะสามารถวางได้ในระดับที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นสามารถเปลี่ยนสเตตัสของปุ่มได้จะ Active หรือจะ Disable หรือจะเป็นการโยงโปรโตไทป์ก็สามารถเลือกสเตตัสของ Input Field ต่างๆได้โดยตั้งเงื่อนไขของปุ่มได้ด้วยค่ะซึ่งปกติแล้วการทำดีไซน์ซิสเต็มเนี่ยค่ะแบบสมบูรณ์ครบสูตรเลยเนี่ยจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะทีนี้ทางน็อกก็เลยมาแชร์ว่าถ้าเรามี manpower ไม่พอเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างหรือที่เรียกว่าการทำฉบับสามัญชนนั่นเองค่ะก็ทางคุณมาลาชนะคะบอกเลยคำแรกทำให้ทุกคนตาตึงใจก็คือทำใจค่ะก็คือเราทำเท่าที่ไหวค่ะอย่าฝืนเนาะทำเท่าที่ใช้เลยใช้คอมโพเนนต์ไหนก็ทำเท่านั้นค่ะขาดก็ค่อยมาเติมซึ่งการทำตรงนี้ค่ะคือระหว่างทำเราสามารถคุยกับเดฟไปด้วยได้นะคะดูว่าแบบเป็นการแมทช์ไลบรารีให้ตรงกันเพราะว่าบางทีเข้าใจได้ค่ะว่าแต่ละโปรเจกต์มันก็จะมีเวลาแล้วก็บัดเจตที่จำกัดค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ประหยัดส่วนนี้ประหยัดเอฟฟอร์ตของเราทั้งคู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะดูว่าตรงไหนที่ใช้ด้วยกันได้ตรงไหนไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่น่ามีงานไหนไม่ด่วนนะคะเท่าที่ทำงานมา แค่ด่วนมากด่วนน้อยเท่านั้นเองค่ะถูกต้องที่สุดค่ะถัดมาค่ะคือชื่อของคอมโพเนนต์ค่ะก็คือเราจะต้องถ้าเราต้องการออกแบบไว้รองรับตัวเองแล้วก็ให้ทีมในอนาคตนะคะเพื่อสามารถค้นหาคอมโพเนนต์ได้ค่ะในแอสเซทค่ะเราควรจะตั้งชื่อให้มันเหมาะสมกับคอมโพเนนต์นั้นนะคะต่อให้ต้องรีบขนาดไหนก็อย่าลืมมาแก้ชื่อกันนะคะแบบปกติรีบว่าเฟรม1เฟรม2ค่ะค่ะแล้วจะเป็นเฟรมพันเลยใช่ๆแล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะที่สำคัญที่สุดเลยที่ผู้บรรยายได้บอกไว้คือทำแล้วต้องมีคนใช้ค่ะเพราะว่ามันจะไม่มีประโยชน์เลยค่ะต่อให้เราทำมาเพียบพร้อมเพอร์เฟกต์แค่ไหนแต่ไม่มีคนเอามันไปใช้เนี่ยค่ะดังนั้นลูกที่เราคลอดออกมาแล้วมันต้องมีประโยชน์เสมอค่ะถ้าทำแล้วก็ลองเอาไปคุยกับคนในทีมคุยกับเดฟดูค่ะว่าดูว่าคนอื่นๆคิดยังไงมันเยอะมันน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ดีไซน์ซิสเต็มที่ทั้งมีประโยชน์มีคนใช้แล้วก็อยู่ในบัดเจ็ตนั่นเองค่ะค่ะแล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะคืองานสัมมนาวันที่23ที่ผ่านมาที่ตึก K Plus Building ค่ะเราได้เจอสปีกเกอร์ตัวจริงมากมายค่ะอย่างเซสชั่นแรกที่น่าสนใจคือคุณมีนาค่ะคนเดิมค่ะคนดีคนเดิมของเรานะคะจาก Twig and Fish ค่ะซึ่งพอเราได้เจอตัวจริงแล้วอะค่ะเหมือนอิมเพรสชันแรกที่เราฟังหลังจากจบเซสชันแล้วคือว่าเป็นเซสชันที่น่าสนใจมากๆแล้วก็คุณมีนาเนี่ยเป็นคนที่เก่งด้าน storytelling มากๆค่ะเขาทำให้เรา2คนเนี่ยนั่งฟังจนจบเซสชันโดยที่สมาธิไม่หลุดเลยแล้วก็แบบว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไอดอลด้านการแบบ storytelling สำหรับพวกเราเลยค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะนี่ก็คือตั้งใจฟังจนแบบอ้าวหมดแล้วเหรองงมากแต่คือคุณมีนาค่ะเขาได้พูดถึงผู้สร้างโปรดักต์อะค่ะกับผู้ใช้โปรดักต์ค่ะว่าผู้ใช้อะค่ะควรจะมองหาผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายมีประโยชน์แล้วก็ราคาจับต้องได้ส่วนผู้สร้างอะค่ะเราจะต้องมีความโปร่งใสแล้วก็รู้ว่าจะสื่อสารยังไงให้กับทางผู้ใช้ค่ะแล้วก็ต้องเข้าใจในผู้ใช้งานด้วยค่ะอย่าลืมว่าผู้ใช้ไม่ใช่โปรดักต์ค่ะเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เขาแล้วก็ในส่วนของผู้สร้างก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะว่าอย่าสร้างบนพื้นฐานของความรู้สึกเราที่ว่าแบบไอว่ามันน่าจะโอเคนะหรือว่าแบบมันน่าจะดีพอแล้วล่ะอย่างเงี้ยค่ะก็ในการสร้างผลิตภัณฑ์นะคะการออกแบบที่อยู่บนพื้นฐานของสมมติฐานเพียงอย่างเดียวอะค่ะที่ดูจากตัวเลขค่ะและการคาดเดาความต้องการของผู้คนมันอาจจะยังไม่เพียงพอในการหาคำตอบที่แท้จริงเนาะอีกอย่างที่สำคัญคือเราจะต้องตั้งคำถามให้ถูกด้วยค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำรีเสิร์ชเลยค่ะการตั้งคำถามไม่ถูกดังนั้นเราจะต้องนำเอา qualitative research อะเข้ามาช่วยเป็นการหาคำตอบที่เราไม่ได้มองแค่ตัวเลขในรีพอร์ตนะแต่เรามองลึกไปถึงเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังความต่างๆของผู้ใช้ค่ะใช่ค่ะก็คือในส่วนเนี้ยค่ะมันจุดประกายให้เราดีไซเนอร์อย่างเราเนี่ยให้สามารถออกแบบเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้อย่างแท้จริงเนาะดังนั้นเราจะต้องเริ่มทำให้ผู้สร้างเชื่อมต่อกับผู้ใช้งานนะคะแล้วก็รับฟังเรื่องราวจากรีเสิร์ชที่เราได้นำมาเนี่ยค่ะมาสร้างโปรดักต์ที่มีประโยชน์กับผู้ใช้จริงๆค่ะค่ะต่อมาค่ะเป็นเซสชันอีกอันหนึ่งที่มีแบบเหมือนรวบรวมโค้ดที่น่าสนใจมากมายในเซสชันเลยค่ะคือเราชอบประโยคหนึ่งในเซสชันนี้มากๆค่ะลูกค้ามีความต้องการที่ซับซ้อนขึ้นและมีมาตรฐานที่เปลี่ยนไปในวันรุ่งขึ้นค่ะก็เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะก็จะขยายความนะคะก็คือ Product ในวันนี้ค่ะคือบรรทัดฐานของความต้องการของลูกค้าในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะก็ในการออกแบบอะค่ะบางครั้งเราจะต้องยอมที่จะล้มเหลวอะค่ะเพื่อให้ประสบความสำเร็จค่ะค่ะเรียกได้ว่าลูกค้าเนี่ยมักจะรู้สึกไม่พอใจอยู่เสมอค่ะต่อให้เขาจะให้ฟีดแบ็กที่ดีกับเราก็ตามและมันไม่มีสูตรสำเร็จของความสำเร็จค่ะคือเราจะต้องเริ่มจากการลองให้ลองผิดลองถูกลองจนกว่ามันจะถูกแล้วก็ถึงจะเริ่มสร้างโปรดักที่ถูกได้ค่ะงั้นเรามาลองล้มเหลวกันไหม ล้มเหลวไม่เป็นไรเลยมันไม่ผิดค่ะก็คือเพราะว่า nothing's perfect ค่ะสวัสดีเอาละค่ะแล้วก็เซสชันสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือสารภาพตามตรงว่าเข้าเซสชันนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับเกม Experience เลยค่ะเหมือนกันนะคะโดยเซสชันนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน panel discussion เนาะว่าซึ่งต่างจากที่คุณเตยมาเล่าให้เราฟังเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งเซสชันนี้ค่ะก็มีการพูดถึง gamification ค่ะซึ่งจริงๆแล้วจินเคยไปเทคคอร์สของ gamification ที่สถาบันแห่งหนึ่งค่ะทำให้ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีทฤษฎีสนใจมากมายเลยที่แบบมันเหมือนกับว่าเวลาเราเล่นเกมแล้วเราติดเกมนั้นนะคะเขาเอาตรงเนี้ยมาใช้ดังนั้นเราก็เลยจะเอา gamification ตรงเนี้ยมาใช้กับโปรดักต์ของเราค่ะมันเหมือนเป็นการว่านำความรู้สึกที่เหมือนเราสนุกแล้วก็จูงใจตอนเราเล่นเกมค่ะเอามาใช้กับพวก non entertainment product นั่นเองค่ะอันนี้น่าจะลงคอร์สอันเดียวกันแน่เลยนะคะคุณแต่ขอพูดเสริมอีกนิดนึงค่ะก็คือการออกแบบโดยใช้หลักการ gamification นะคะหลายคนน่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้วในแอปมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราใช้อยู่อย่างพวกการเก็บสะสมคะแนนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหรือว่าเพื่อแลกรับอะไรบางอย่างอะค่ะหรือการเรียนบทเรียนแล้วสะสมแบดจ์อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งพวกนี้มันก็ใกล้ตัวเรามากๆจนบางทีถ้าเราไม่ได้ไปเรียนเนี่ยเราก็จะไม่ได้สังเกตเห็นเรื่องพวกนี้เลยล่ะค่ะจริงๆแล้วเนื้อหาในวันเสาร์เนี้ยค่อนข้างแน่นมากๆเลยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสปีกเกอร์ค่ะจะมีความคิดที่เขาพูดออกมาคล้ายๆกันมากๆเลยก็คือในการออกแบบโปรดักต์ค่ะเราต้องออกแบบให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงๆคือเราต้องดีไซน์เพื่อแก้เพนพอยต์ของยูเซอร์ค่ะแล้วก็เขาจะได้กลับมาใช้โปรดักต์เราซ้ำอีกค่ะแต่การออกแบบนั้นนะคะเราจะต้องมีหลักฐานมาคอยซัพพอร์ตนะไม่ว่าจะเป็นการเอา Data มาเอาเรื่องราวของ User มาแล้วก็มีการทำรีเสิร์ชค่ะมารองรับในการออกแบบของเราเนาะทั้งนี้ที่สำคัญค่ะเราจะต้องรวมทีมทุกทีมค่ะมาร่วมกันทำโปรดักต์เดียวกันเนาะเราจะได้มีเป้าหมายเดียวกันค่ะนั่นก็คือทำโปรดักต์ที่ลูกค้าอยากใช้งานนั่นเองค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบสรุปที่เรามารีวิวกันวันนี้นะคะแล้วก็จริงๆตั๋วปีหน้าของปีหน้าก็น่าจะเริ่มขายแล้วยังไงเผื่อมีโอกาสได้เจอกันในปีหน้าค่ะแล้วก็อะไรอีกดีฝากติดตามช่องเอาใหม่ค่ะแล้วก็ถ้าใครที่สนใจเราอาจจะมีคอนเทนต์อย่างนี้มาอีกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคอนเทนต์เกมมีแน่นอนค่ะก็ฝากติดตามช่อง The Cat Tennis ด้วยนะคะเดี๋ยวจะใส่รูปไปตรงนี้แล้วก็ฝากช่องหัวมาChannel ด้วยเดี๋ยวมันฝากช่องหัวมาด้วยนะคะใส่ตรงนี้ด้วยได้ไหมได้เดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้ค่ะค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบายสวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปที่งาน UX Thailand Conference 2024 ที่ตึก K Plus Building กันค่ะวันนี้จะมีงานสัมมนาตั้งแต่ 10 โมงถึง4 โมงเย็น
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศอินเสิร์ตในงานกันค่ะว่าเป็นยังไงคนเยอะแค่ไหนแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ โดยที่วันนี้จะมีการให้นำเสื้อไปสกรีนค่ะเป็นลาย UX Thailand ด้วย แล้วก็มีการให้นำขวดน้ำเพื่อเอาไปเติมน้ำที่นั่นค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในงานนะคะบาย Very careful ครับ Very careful ทำแล้วแอคแป๊บหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนก็ได้ เอาท่าไหนท่านี้ก่อนเอา ได้ดี เอาท่าก็จะเอาอย่างนี้ไม่เปื่อยด้วย โอเค มีท่าไหนอีกไหม เกาหลีเวอร์ไม่ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากอ่านเนื้อหาในงาน UX Thailand Conference 2024 นะคะ เดี๋ยวให้ลองเสิร์ชจาก hashtag UXTH 2024 กันได้เลยค่ะ บาย